ครับวันนี้ก็เป็นเจ้าวันที่26สิงหานะครับทางผู้ใหญ่นะครับผู้นำชาวบ้านหมู่ที่5ตำบลท่าป่านะครับได้พาชาวบ้านบางส่วนนะครับที่อยู่ใกล้เคียงนะครับกับฝายจะมาช่วยกันนะครับเปิดฝาระบายน้ำนะครับเนื่องจากว่าเป็นฝาที่มันเปิดบ่ค่อยได้ก็พยายามเปิดกันนะครับเพื่อที่จะระบายน้ำจากคลองสิงห์นะครับที่มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับจากผลกระทบของพายุอากิจินะครับน้ำกกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็ต้องเป็นการป้องกันบ่ให้เกิดอุทกภัยครับผม